คู่ร้ายบทที่21ชดใช้หนี้ด้วยชีวิต5 ทุ่มแล้วคิระยังเดินเตร็ดเตร่ไปมาอยู่ภายในสวนสาธารณะริมน้ำไม่ไกลจากสกายพาเลซมากนักเขารอเวลาให้พามกลับมาอยากคุยกับพามให้รู้เรื่องว่าจะให้ทำอะไรต่อไปไม่ว่างานอะไรคิระก็ไม่เกี่ยงหากว่ามันจะทำให้พามพอใจไม่ใช้อิทธิพลไปข่มขู่ลุงกับป้าหลังจากได้ยินคำพูดของลุงก่อนจากมาเขาก็ไม่ค่อยสบายใจนักคิระทิ้งตัวลงนั่งบนม้าหินริมน้ำยามนี้ลมแรงเหลือใจจนผมเส้นเล็กคลอเคลียไหล่ของเขาปลิวสวัยเด็กหนุ่มห่อตัวเล็กน้อยเพราะไอเย็นจากแรงลมที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแปลกจังอากาศแบบนี้เหมือนฝนจะตกเลยแฮะคิระเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ไร้ดาวแล้วได้แต่ทอดถอนใจชีวิตต่อจากนี้ของเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เขามองไม่เห็นอนาคตของตัวเองเลยสักนิดเด็กหนุ่มน้ำตาคลอจนต้องรีบปาดออกเพราะคู่รักที่เดินผ่านพากันชี้นกชมไม้ด้วยความเพลิดเพลินนั่นน่ารักจังคนมีความรักทำไมดูมีความสุขจังเลยนะคิระตกใจที่จู่ๆก็มีภาพหน้าพามตอนที่โน้มหน้ามาจูบลอยมาในมโนสำนึกมันอุ่นหวานแล้วก็บ้าไปแล้วจะคิวไม่คิดอะไรบ้าๆแบบนี้วะคิระสายหน้าแรงๆขับไล่ความรู้สึกขบฏในใจแค่โดนหมอนั่นจูบไม่กี่ครั้งถึงกับเอามาฝันถึงเลยเหรอเขาไม่ได้คิดถึงพามเลยไม่ได้คิดเลยจริงๆเด็กหนุ่มพ่นลมหายใจอึดอัดเพื่อขับไล่ความฟุ้งซ่านในใจออกไปนี่มันใช่เวลาคิดเรื่องพันนี้ป่ะเนี่ยคิระหยีผมตัวเองจนพอใจก่อนจะรู้สึกถึงหยดฝนที่เริ่มลงเม็ดเบาๆเขาจึงรีบลุกมองหาที่กำบังเพราะเม็ดฝนเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ทนไม่ไหววิ่งเข้ามาหลบในล็อบบี้คอนโดจนได้คิระรู้สึกเกรงสายตาใครหลายคนที่มองมาราวกับเขาเป็นตัวประหลาดก็แง่แหละเมื่อไหร่จะมาสักทีนะคนนั้นน่ะดูสภาพของเขาตอนนี้สิทั้งเสื้อลายอะไรก็ไม่รู้ที่หยิบเลือกมาหมายจะทำให้พามได้อายสุดท้ายตัวเองก็ต้องมาอายแทนกางเกงยีนขาดรองเท้าหนังกลับนี่ด้วยตอนนี้เลอะน้ำฝนที่ขังบนพื้นกระเด็นใส่รองเท้าจนเป็นคราบหมดแล้วไหนจะผมเผ้าอีกตอนนี้ลู่ๆแหลมๆไม่เป็นทรงแล้วยังจะจมูกกับต่างหูอันเบ้อเร่อที่ใส่อยู่นี่อีกหนักเป็นบ้าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าภาพลักษณ์ของเขาตอนนี้มันช่างขัดกับผู้อาศัยในคอนโดมิเนียมสุดหรูแห่งนี้แค่ไหนแต่ช่างเหอะใครแคร์ล่ะคิระได้แต่คิดกระทั่งพนักงานต้อนรับเข้ามาทักนั่นแหละเขาถึงได้สติคุณคิระใช่ไหมครับคิระเลิกคิ้วก่อนจะพยักหน้าแล้วตอบฮะผมคิระคุณพามแจ้งว่าหากคุณกลับมาให้ขึ้นไปที่ห้องได้เลยเอ๊ะแต่ผมไม่มีกุญแจฮะคิระตอบหน้าจ่อยๆแต่ครู่เดียวก็ต้องงงเพราะพนักงานหนุ่มยื่นคีย์การ์ดให้ผมเหรอครับคุณพามให้เอาคีย์การ์ดสำรองให้คุณขึ้นไปที่ห้องได้เลยไม่ต้องรอปกติเขากลับดึกเหรอฮะไม่หรอกครับคุณพามไม่ค่อยกลับมาที่นี่หรอกอ๋อแน่ล่ะหมอนั่นมัวแต่พาผู้หญิงขึ้นห้องที่คอนโดอื่นไงจะกลับมาทำไมชิคิระได้แต่คิดในใจก่อนจะสบตาพนักงานหนุ่มที่ยื่นกุญแจให้ค้างอยู่อ้าวแล้วนี่ให้ผมขึ้นไปจะดีเหรอฮะคุณพามอนุญาตแล้วครับอ๋อคิระไม่รู้จะถามอะไรต่อจึงได้แต่รับกุญแจมาแล้วผุดลุกขึ้นเขารู้สึกแปลกๆกับท่าทางของพนักงานที่ได้แต่สายหน้าแล้วล่าถอยไปจึงไม่ทันได้คำตอบอะไรกอบกับสายตาหลายคู่ต่างพากันมองมาคล้ายซุบซิบนินทาท่ามกลางใบหน้าเปื้อนยิ้มเหล่านั้นคงไม่ได้คิดว่าเขาเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของหมอนั่นหรอกนะเชอะแล้วไงล่ะใครแคร์ก็เขาบริสุทธิ์ใจอะเด็กหนุ่มตรงไปที่ลิฟต์แล้วกดขึ้นชั้นบนสุดที่เป็นส่วนห้องพักของพามในที่สุดไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่หลับไปคิระรู้สึกตัวตื่นอีกทีก็เช้าแล้วเพราะแสงแดดที่แยงตาจนต้องหลบแสงด้วยการคว้าผ้านวมขึ้นมาคลุมจนมิด
แต่สักครู่เขาก็ต้องสะบัดหน้าไล่ความง่วงที่หลงเหลืออยู่เพราะรู้สึกถึงความนุ่มผิดปกติของโซฟาที่นั่งรออยู่เมื่อคืนแต่เมื่อคืนเขาจำได้นี่ว่าขึ้นมารอพามที่ห้องอยู่ตั้งนานโดยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีจึงได้แต่นั่งเล่นโทรศัพท์ไปพลางๆแล้วก็เลยไม่รู้ว่านอนหลับไปตอนไหนคิระดึงผ้านวมออกอย่างรวดเร็วแล้วรีบลุกขึ้นจึงพบว่าตัวเองมีเพียงแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวที่สวมใส่อยู่และตอนนี้ที่เขานั่งอยู่คือกึ่งกลางเตียงนอนหลังใหญ่แถมนุ่มสบายเอามากๆนี่ด้วยสวยแล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นวะคิระช็อกหนักและยังประติดประต่อเรื่องราวหลังจากนั้นไม่ถูกประตูห้องก็เปิดออกตามด้วยร่างสูงใหญ่ของพามที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับผ้าขนหนูผืนใหญ่พันเอวไม่พอยังมัดกล้ามที่เต็มไปด้วยหยดน้ำทั่วตัวนั่นอีกนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยนายตื่นแล้วเหรอพามถามพลางยกยิ้มมุมปากคุณเข้ามาได้ไงอ่ะก็นี่ห้องฉันพามตอบแค่นั้นก็ก้าวเข้าหาคิระเห็นถึงความไม่ปลอดภัยจึงกระโดดผุ่งขึ้นที่นอนคว้าผ้าห่มมาพันตัวสีหน้าตื่นตระหนกก่อนถามต่อแล้วคุณทำอะไรผมฉันเหรอจะทำอะไรนายพามถามกลับก็คุณนะสิคุณทำอะไรผมหรือเปล่าอ่ะคิระแค่นเสียงดุสู้เสือแต่เสือหนุ่มไม่ตอบคำถามให้คลายใจกระตุกยิ้มมุมปากเจ้าเล่ห์ขณะง่วนอยู่กับผ้าขนหนูผืนเล็กที่กำลังเช็ดผมเปียกหมาดๆให้ตัวเองครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปที่ตู้เปิดเลือกได้ผ้าขนหนูผืนใหม่ที่พับอยู่ริมหนึ่งของตู้กับเสื้อยืดแขนกุดกางเกงขาสั้นมา1 ชุดแล้วโยนลงไปบนที่นอนต่อหน้าคิระทันทีไปอาบน้ำไปแต่ผมคิระอ้ำอึ้งมองพามสลับกับเสื้อผ้ากับผ้าขนหนูที่พามโยนให้ไม่ทันได้พูดต่อพามก็แทรกขึ้นไม่อาบเหรอผมคิระอ้ำอึ้งรอบ2พามถอนใจเคลื่องผ้าขนหนูที่เช็ดผมลงบนเตียงก่อนจะพุ่งตัวขึ้นไปบนที่นอนพริบตาเดียวก็คร่อมร่างของคิระที่ถอยหนีแต่ไม่ทันจึงถูกอีกฝ่ายผลักหงายหลังลงบนที่นอนตามเดิมยามนี้หน้าของทั้งสองใกล้กันแค่คืบไม่สิไม่ถึงคืบด้วยซ้ำไปคุณจะทำอะไรผมอ่ะคิระเสียงสูงผลักอกพามที่โน้มตัวลงมาไม่ให้เข้ามาใกล้ชิดเกินไปยามนั้นพามกระตุกยิ้มอีกตามเคยจะนอนกับเมียเฮ้ยคุณอย่าพูดบ้าๆนะก็บอกว่าจะนอนกับเมียบ้าตรงไหนไม่ได้ผมไม่ใช่เมียคุณคิระร้องลั่นผลักอกพามอย่างแรงแต่แผ่นอกชายหนุ่มแข็งแกร่งดุจหินผาไหนเลยจะระคายเพราะหมัดแมวของคิระไปได้ไม่นานมือทั้งสองของคิระก็ถูกพามตรึงไว้ด้วยมือแข็งแกร่งทั้งสองข้างกับที่นอนจนกระดุกกระดิกไม่ได้ปล่อยนะคุณจะทำอะไรผมอ่ะก็บอกว่าจะนอนไงไม่เอาก็ผมไม่ยอมก็เรื่องของนายดิพามบอกแค่นั้นก็โน้มหน้าลงขโมยจูบที่ริมฝีปากทีหนึ่งก่อนจะก้มลงมาจูบอีกหนคราวนี้ไม่ใช่แค่รอยอุ่นบางเบาแต่เป็นความเสน่หาที่เพิ่มเข้ามาอย่างย่ำใจคิระที่ดิ้นขลุกขลักเมื่อครู่รู้สึกเหมือนกำลังถูกริมฝีปากร้อนแรงดูดวิญญาณของเขาไปทีละนิดทีละนิดริมฝีปากอุ่นจัดนั้นกำลังเลาะไหลดูดดึงทั่วโพรงปากของเขาจนเกือบเห็นดาวเดือนราวกับสติกำลังจะหลุดลอยจู่ๆพามก็ถอนจูบแล้วใช้มือสัมผัสปลอยผมของเขาปัดขึ้นเหนือหน้าผากอย่างแผ่วเบาก่อนจะกดจูบบนหน้าผากจนคิระรับรู้ถึงความอบอุ่นเป็นครั้งแรกอุ่นจังหวานด้วยเด็กหนุ่มรู้สึกสติหลุดใกล้จะเตลิดแต่จู่ๆพามก็ทิ้งตัวลงมาคิระที่ไม่ทันตั้งตัวตกใจแทบสิ้นสติเพราะร่างสูงใหญ่นั้นทั้งใหญ่และหนักจนอีกนิดเดียวก็คงจะทับเขาแบนเป็นกล้วยปิ้งติดเตียงแล้วแต่คุณเฮ้ยคุณเป็นไรอ่ะเฮ้ยนี่เขาจูบเราจนเป็นลมไปเลยเหรอวะเนี่ย